Volume Up Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน 1. ข่าวคราวซีไรต์ปีนี้ผมห่างวงวรรณกรรมมาตั้งไกลแต่ดูเหมือนจะใกล้ชิดข่าวสารความเป็นไปของการตัดสินรางวัลนี้ยิ่งกว่าทุกปีขนาดวันฤกษ์ที่มาเที่ยวก่อนยังงงเลยว่าผมรู้ชื่อกรรมการทุกคนได้ยังไงและผมก็รับรู้มาเรื่อยว่าเล่มไหนกำลังผ่านไปเป็น20 เล่ม10 เล่มกระทั่ง7 เล่มถือเป็นความแปลกใจหน่อยๆที่ผล7 เล่มซึ่งรู้มาก่อนหน้านี้เกือบเดือนถึงเวลาประกาศอย่างเป็นทางการก็ออกมาเป๊ะตามนั้นตอนนี้เลยได้แต่ชั่งใจว่าเอ๊ะหรือไอ้3 เล่มสุดท้ายที่ผมรู้อยู่ตอนนี้มันจะเป็นเรื่องจริงรอบตัดสินข่าวปล่อยข่าวลวงมันเยอะและผมก็ได้รู้กระบวนการละว่าเขามีวิธีชงหนังสือซีไรต์กันยังไงส่วนนักเขียนอีกคนหนึ่งของผมบังโซะรัตนชัยก็ถือว่าแจ้งเกิดเรียบร้อยสิ้นสุดหน้าที่หมอตำแยของผมแล้วผมหวังแค่นี้แหละตอนขัดเกลาต้นฉบับผมมั่นใจในเนื้อหาความหนักหน่วงนั่นเป็นเพราะผมต้องอ่านหลายๆรอบงานของบังโซะเป็นแบบนี้จริงๆอ่านรอบแรกอะไรไม่รู้ขี้ริ้วขี้เหร่เพราะทั้งวิธีเล่าเรื่องและภาษาที่เราไม่คุ้นแต่พอลองอ่านซ้ำอีกทีทะลุผ่านกำแพงนั้นไปได้ถึงพบความมหัศจรรย์มณีพลังเรื่องราวอยู่เต็มเปี่ยมภาษาในแบบของแกก็กลับเป็นดีด้วยซ้ำสั้นกระชับในทำนองของเฮมมิงเวย์ผมถึงขั้นเชื่อว่าหากเข้าถึง2 เล่มสุดท้ายรอบที่กรรมการต้องอ่านซ้ำกันจริงๆจังๆของบังกินขาดแต่นั่นแหละงานของบังจะตกก็เพราะความขี้ริ้วขี้เหร่เมื่อปราดตามองครั้งแรกอย่างที่ว่าและก็ตามข่าวก็ตกไปเรียบร้อยแต่ต้นตกตั้งแต่ยังไม่ประกาศ7 เล่มด้วยซ้ำเว้นแต่กรรมการสักคนจะเอกใจไปเข็นเข้ามาใหม่ผมก็บอกบังตั้งแต่ต้นว่าอย่าใส่ใจซึ่งบังก็แสนดีเจียมเนื้อเจียมตัวเหมือนกับที่สัมภาษณ์ในจุดประกายนั่นแหละมันเป็นเรื่องของพระเจ้าที่จะประทานหรือไม่ประทานสิ่งใดๆให้ชีวิตผมรู้นั่นบังไม่ได้ตีสำนวนแต่บังเชื่อเช่นนั้นจริงๆผมคบกับแกแค่ไม่นานแต่มองเห็นเลยว่าคนคนนี้เป็นคนดีเป็นมุสลิมที่ดีใส่ซื่อทั้งไม่คับแคบอย่างที่เรามักมีทัศนะกับมุสลิมทั่วไปแต่ถึงอย่างไรบังก็มีส่วนปุถุชนอยู่บ้างเราคุยกันหลังประกาศ7 เล่มแล้วผมได้แต่เห็นใจบังบอกจะไม่ตื่นเต้นแล้วแต่มันห้ามไม่ได้ไม่รู้จะทำไงผมเข้าใจบังเป็นนักเขียนใหม่ไม่รู้ว่าซีไรต์มันเป็นไงห่างไกลจากวงการวรรณกรรมมากผมควรปล่อยให้บังได้ตื่นเต้นไปตามวิถีของปุถุชนบ้างอีกไม่กี่วันเชื่อว่าพระเจ้าจะกลับมาอยู่กับบังเว้นแต่ทางสำนักพิมพ์จะเดินเรื่องเคลื่อนไหวใดๆไปตามกระแสซึ่งอาจทำให้บังไขว้เขวได้เสมือนน้ำกำลังจะนอนก้นแล้วกวนให้ขุ่นไปเรื่อยๆผมชักกลัวว่าจะคุยกับอาจารย์เจนอยู่เหมือนกันบอกให้รู้ว่ารัตนชัยไม่เหมือนกับนักเขียนที่เราเข้าใจกันสรุปแล้วซีไรต์ปีนี้ผมว่าจะไม่สนใจใดๆแต่ก็อดจะเต้นตามมันไปด้วยเล็กๆน้อยๆไม่ได้เพราะมีบางเกี่ยวข้องอยู่นี่แหละ 2. ข้าพเจ้าอย่างที่บอกกับคุณอยู่เสมอหากผมมีอาการเพี้ยนๆไม่อยู่กับร่องกับรอยใดๆช่วยเตือนสติผมด้วยอย่าได้อ้ำอึ้งหรือน้ำท่วมปากไม่ต้องกลัวว่าผมจะแค้นเคืองใดๆหรือหากผมสติวิปลาสไม่ยอมรับฟังก็ไม่น่าเสียใจเพราะนั่นเท่ากับว่าเสียเวลาที่จะคบหาผมอีกไม่รู้สินะผมเริ่มเกรงๆว่าคุณอาจไม่กล้าพูดในเรื่องบางเรื่องแม้คุณจะมองเห็นว่าผมทำอะไรไม่เหมาะนี่ผมจับเอาน้ำเสียงในจดหมายของคุณเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงของผมขจรฤทธิ์เอ๋ยคนเราเมื่อโตกันขึ้นเพื่อนพ้องที่เคยตักเตือนคอยให้สติก็ปล่อยมือไม่อาจยุ่มย่ามในเรื่องที่แม้มองเห็นว่าเป็นอันตรายถึงตอนนี้ผมสาบานกับคุณได้ผมกำลังใช้ชีวิตโดยไม่มองอะไรทั้งนั้นขี้เกียจไปคิดว่ามันจะเป็นอะไรยังไงผมเคยติดเป็นนักวิเคราะห์
คิดมาก อะไรจะส่งผลยังไง แค่ไหน แล้วจะเกิดอะไรตามมา ครั้นถึงวันนี้ ผมเห็นแล้วว่านั่นเป็นการคิดที่เหนื่อยเกินไปเลยทดลองใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณดูบ้างซึ่งบางทีอาจทำให้คุณหรือใครอื่นรู้สึกเป็นห่วงแต่ไม่กล้าเตือนกับผู้หญิงคนนี้ผมไม่ได้คิดอะไรไปข้างหน้ามาอยู่ในฐานะเป็นเพื่อนเพื่อผมจะได้หาหนทางสู่การเขียนได้เสียทีโอ้คุณอาจนึกภาพไม่ออกว่าการที่ผมอยู่คนเดียวในบ้านร้างเกิดอะไรขึ้นบ้างจิตที่เคลื่อนไหวทำให้โลกนี้เมจิคอลผมได้เห็นสิ่งที่มองไม่เห็นรบกวนจิตใจจนไม่เป็นอันทำอะไรบางอย่างกำลังท้าทายผมให้ผมผ่านการพิสูจน์ผมบอกคุณได้อย่างนี้ผมต้องการเพื่อนสักคนนั่นแหละที่ผมคิดหนักผมรู้ว่านี่เป็นเพราะผมอ่อนแอผมต้องการความเข้มแข็งอย่างยิ่งและช่างบัดซบจริงๆที่ผมไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาด้วยลำพังตัวเองได้ผมจึงต้องรอเวลาขอแค่ให้ผมได้ลงไปสู่บรรยากาศของนักเขียนทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เป็นปัญหากับผมอีกผมเชื่อมั่นแบบนั้นผมไม่คิดเรื่องอนาคตครอบครัวไม่คิดเรื่องอยู่กับใครยังไงที่ไหนปัญหาเฉพาะหน้าของผมคือการเขียนได้และมันไปสร้างหนทางของชีวิตให้ผมเองไม่รู้ว่าผมคิดผิดหรือถูกแต่ที่ผมไม่คิดก็คือการที่ผมมีเพื่อนเช่นนี้จะสร้างผลกระทบใดๆบ้างขี้เกียจคิดจะเป็นการดีมากหากว่าเพื่อนจะเป็นกระจกสะท้อนให้ผมได้มองเห็นตัวเองผมยินดีรับฟังรับพิจารณาแล้วขบคิดแก้ไขเป็นเปราะๆไปอย่าเอาแต่นินทาลับหลังนั่นไม่เกิดประโยชน์ใดแก่ตัวผมจริงๆแล้วในทัศนะของผมคำนินทานั้นน่าฟังเป็นกระจกส่องสะท้อนเราได้ดีที่สุดแม้ไม่ใช่ภาพจริงแต่เราก็ได้เห็นเหลี่ยมมุมบางมุมซึ่งเราอาจมองข้ามไปเชื่อเถอะหนึ่งเดียวที่ผมตั้งใจฝากผีฝากไข้คือการเขียนคุณก็เห็นนี่อะไรก็ตามแต่ที่ผมคิดว่าเป็นอุปสรรคต่อการเขียนหนังสือผมสลัดมันทิ้งอย่างไม่แยแสที่ผ่านมาผมเป็นเช่นนั้นและจะเป็นต่อไปแต่กระนั้นยังมีอะไรบางอย่างซึ่งอยู่ในตัวผมนี่แหละที่เป็นอุปสรรคต่อการเขียนผมอุตส่าห์บอกย้ำกับตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าว่าได้อุทิศชีวิตให้กับการเขียนแล้วทว่าผมยังเขียนไม่ได้ดั่งใจเสียทีนี่มันน่าหงุดหงิดผมต้องหาสิ่งนั้นให้พบทั้งเริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคนั้นน่าจะเป็นเรื่องง่ายๆนี่เองเรื่องง่ายที่ปรากฏตัวเด่นชัดอยู่กับผมอยู่ใกล้ชิดผมเหลือเกินกระทั่งผมมองมันไม่เห็นเช่นเดียวกับที่ผมมองไม่เห็นขนตาตัวเองใช่ผมต้องการกระจก 3. นักเขียนหนุ่มฝนปราดแล้วก็ผ่านพ้นปีนี้ฝนช่างระยำจริงๆเมื่ออาทิตย์ก่อนทำท่าว่าจะหนักแต่ก็มีเพียงฟ้าอุ้มเมฆอยู่แบบนี้โปรยเม็ดลงมาปราดเดียวทุกวันไม่ตกจริงเสียทีทั้งลมก็ดุต้นไม้แห้งเหี่ยวทั้งฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆคุณดูสิทุเรียนรอบๆบ้านกำลังหล่นทั้งวันทั้งคืนกินได้บ้างไม่ได้บ้างเมื่อกี้มีลมลงกลุ่มใหญ่เสียงทุเรียนหล่นดังระงมไปหมดผมออกไปเดินดูนับได้27ลูกแต่ที่สุกมีแค่6ลูกนอกนั้นร่วงเพราะแรงลมปีนี้อะไรก็ช่างดกไปเสียทุกอย่างแต่ไม่แน่ว่าจะได้ผลผมคเนเอาว่าในอำเภอนี้คืนหนึ่งมีทุเรียนหล่นนับเป็นแสนลูกอีกทั้งลมดุในช่วงก่อนเงาะสุกเช่นนี้มีแต่ทำให้เปลือกเงาะแตกกลายเป็นเน่าเสียคาต้นมีที่ไม่หวั่นแรงลมคือมังคุดแต่มังคุดก็ต้องการน้ำรดโคนต้นชาวสวนกำลังละล้าละลังที่จะลงทุนเรื่องน้ำในเมื่อแค่เพิ่งเริ่มฤดูมังคุดราคาตกมาอยู่ที่กิโลละ 4-5 บาทจากที่ปีอื่นกิโลละ 30-50 ปีที่แล้วเคยขึ้นถึง99แผลที่มือยังไม่หายดีช่วงนี้ผมเลยหมดสิทธิ์แตะต้องทุเรียนเมื่อวานเลยขนไปบ้านครูร้านชวนกันทั้งครอบครัวครูร้านและครอบครัวพี่สมใจกวนทุเรียนกระทะใหญ่เสร็จแล้วก็นอนดูหนังกัน Roof of Life นี่เป็นรอบที่3ที่ผมดู
ไม่ใช่หนังดีเดย์อะไรหรอกแค่คนอื่นยังไม่ได้ดูส่วนผมถือว่าดูแม็กไรอันไปเพลินๆวันก่อนโน้นผมได้หนังมียูเดมมาจากร้านเช่าเป็นหนังบราซิลหากคุณยังไม่ได้ดูผมขอแนะนำชนิดดูแล้วต้องอึ้งเลยล่ะเลยเอาไปให้ครูร้านดูเพราะตัวเรื่องเป็นอย่างที่ครูร้านอยากเขียนในแบบที่ครูร้านนิยมขึ้นมาเองว่าอีโรติกไพร่เรื่องของผู้หญิงชาวบ้านที่มีผัว3 คนอยู่ในบ้านเดียวกันเด็ดมากผมลองคิดถึงว่าเพียงแค่เปลี่ยนจากไร่อ้อยในบราซิลมาเป็นสวนยางบ้านเราได้เลยล่ะผมกลับมาหนุ่งหนิงกับครูร้านอีกหนเพราะงานวิจัยของเขาเสร็จแล้วทำท่าว่าจะมีแรงกลับมาเขียนงานวรรณกรรมอีกตอนนี้เลยเป็นช่วงเตรียมตัวออกวิ่งกันทุกเย็นครูร้านอาศัยปั่นจักรยานเอาเริ่มคุยกันเรื่องวรรณกรรมหาหนังมาดูหาหนังสือมาอ่านผมเลยต้องทำตัวเป็นฝ่ายเสาะหาสิ่งเหล่านี้ลงทุนเอาเวลาอ่านหนังสือพวกใหม่ๆไป3 เล่มบางทีก็หงุดหงิดมันไม่ได้ดั่งใจอะไรไม่รู้ยิ่งช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาผมเจอแต่หนังสือไม่ได้เรื่องทั้งนั้น3-4 เล่มติดกันชักจะไม่ไหวนับแต่หญิงสาวกับต่างหูมุกผมว่าก็แค่เรื่องดัดๆไม่มีฝีมือใดๆช็อกโกแลตดีขึ้นมาหน่อยแต่ยังไม่ถึงขั้นอีกทั้งหนังยังดีกว่าแต่ที่น่าผิดหวังจนหงุดหงิดคือ The Reader นับได้ว่าห่วยแตกในทัศนะผมไม่รู้ว่าเขาสรรเสริญเยินยอกันได้อีท่าไหนผมลองอ่านพวกนี้เพราะเห็นเขาดังๆกันประมาณว่าอินเทรนด์อยากรู้ว่าเขาเขียนกันยังไงไปถึงไหนถึงตอนนี้ฉันจะมั่นใจว่าเสียเวลาผมหาเรื่องการเมืองแอฟริกาหรืออะไรสักอย่างที่คุณเคยแนะนำผมไม่ได้ไม่มีสักร้านอยากอ่านแบบนั้นมากกว่าอย่างน้อยก็พอมีอะไรติดหัวบ้างตอนนี้ผมเลยหันมาอ่านงานวิชาการสักเล่ม2 เล่มเป็นการสลับก่อนจะทดลองอ่านนิยายอินเทรนด์อีกสักเรื่อง2 เรื่อง 4. งานของหลานไม่มีปัญหาก็คงเหมือนลุงชาติและลุงไพใครจะไปปฏิเสธเจ้าแม่วงการวรรณกรรมในอนาคตได้ลงเผื่อว่าต่อไปแก่ๆกลายเป็นนักเขียนไม่มีอนาคตอย่างน้อยก็จะได้มีที่กินข้าวเพียงแต่ว่าถ้าหากวันเวลาไม่ติดขัดนะอย่างที่บอกคุณมาในจดหมายฉบับก่อนวันที่17 สิงหามีงานที่ตรังและรุ่งขึ้นคืองานแต่งศักดิ์ชัยนอกนั้นผมก็ไม่ได้ติดงานใดช่วงนี้มีงานมาบอกผมปัดหมดเว้นแต่จะเป็นของคนที่มีบุญคุณต่อกันปฏิเสธไม่ได้ที่ตรังนั่นก็ถือว่าเขาเคยทาบทามไว้นานแล้วผมก็เผลอรับปากไว้เลยต้องไปแต่ไม่ต้องเกรงใจหากงานไหนผมตกลงใจไปก็หมายถึงด้วยความเต็มใจไม่มีฝืนงานของบุ๊กบิ๊กนี่ผู้ฟังเป็นประเภทไหนวะอย่าบอกนะว่าเป็นเด็กป.1 ป.2 ไม่รู้ว่าคุณจะลงมางานศักดิ์ชัยตามคำเชิญชวนของผมหรือไม่หากมาและเผอิญวันเวลาของบุ๊กบิ๊กใกล้ๆกันนั่นก็ดีจะได้ขับรถขึ้นกรุงเทพมาด้วยกันขนมังคุดทุเรียนมาเผื่อแผ่ชาวกรุงสัก 4-5 เข่งคิดว่าถึงตอนนั้นฤดูผลไม้คงยังไม่สิ้นคราวนี้ผมคงมีข้ออ้างในการเยี่ยมเยือนมาเมืองหลวงแล้วสิแม้ว่าจะยังเขียนอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันก็ตาม 5. งานของคุณตอนที่ดิเรกลงมาหาผมถือหนังสือพี่แคน8 มิติมาด้วยผมเลยยึดไว้อ่านผมชอบข้อเขียนของคุณมากที่สุดอ่านแล้วรู้สึกได้ว่าคนนี้รู้จริงสัมพันธ์จริงรักกันจริงไม่พยายามเสแสร้งใดๆทั้งที่มีกลวิธีเนียนมากเต็มด้วยอารมณ์ขันผมชอบที่คุณเริ่มด้วยภาพไปเยี่ยมบ้านแกดูอลังการเห็นภาพความเป็นแคนสังคีตกวีผู้ยิ่งยงแล้วค่อยๆ คลายมาสู่ความเป็นแคนในฐานะมนุษย์คนหนึ่งในตอนหลังแต่ที่เด็ดสุดก็คืออารมณ์ขันอันเหลือร้ายปกติคุณเขียนหนังสือไม่ค่อยขำนะแม้บางครั้งจะเห็นความพยายามแต่เรื่องนี้มีมากกว่า10 ครั้งที่ผมต้องหัวเราะทั้งบางครั้งถึงขั้นหัวเราะจนดิ้นร้ายกาจจริงๆไม่ได้แกล้งยอทั้งผมยังชอบการแสดงตัวตนของคุณในงานเขียนอาทิ
การที่บอกว่าไม่รู้เพลงนั้นเป็นเพลงอะไรเพราะหรือไม่เพราะนึกถึงเพื่อนบางคนเวลาเอ่ยถึงอะไรแบบนี้มักโอ้อวดตัวเองให้ดูดีลูกซื่อใสแบบนี้แหละที่เป็นเสน่ห์คุณคงมองเห็นแต่ว่าการที่เราจะซื่อใสได้นั่นก็เพราะเรารู้จักสิ่งนั้นจริงคุณว่าไหมล่ะ15 กรกฎาคม 2545อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก Volume Up Channel นะคะ